โต สวัสดีจ้าวันนี้แม่แอนชาแนลอยู่ที่ร้านเจเบียคนละย่ำเด้อจ้าเด้อ เหนื่อยพอแล้วไม่ท้ายำอีก แล้วพอน้ำย่ำกับบกไปเรื่อยๆแล้วจ้านี่เห็นบ่นะมันสิเบิร์ดแล้วจ้าพี่น้องเริ่มสิเบิร์ดแล้วเด้อจ้ารีบกันเขามากันเด้อจ้าพี่น้องผู้สุกคนเด้อจ้าเบิ้งคิวเด้อจ้า อันนี้แม่ม้วนเนี่ยเฟ้ โอ้เห็นบ่ขามารอเต็มเลยจ้าพี่น้องอย่าลืมมาแวะชิมแวะเบานัวหัวมวนกันได้เด้อจ้ากับเจเบียของเฮาเด้อจ้า แม่บอกว่าเจเบียร์พอ เจเบียเป็นคนใจดีเด้อจ้าเบามวนนะจ้าเนาะย่ำกับแซ่บแซ่บพี่น้องมาแวะมาส้มมาอันนี้กันได้จ้านี่จ้า เราจะได้รู้สึกว่าสนิทสนมกันจะได้คุยจะได้ถึงเนื้อถึงตัวกัน เบิ่งน้ำย่ำเนี่ยจ้า เนี่ เนี่ย ยถ้าพูนก็เป็นปูกุ้งแล้วก็ก้างเด้อจ้า อาซาโค้ด สามอย่างเลิศๆเลยจ้าพี่น้อง ก้างไปแบบ2 โลกรัมที่10,600เพราะว่าตกค่ะแม่บ้านต่อไปครับบ้านนู้นเจ๊อะไรนะลืมก้างกับ2แล้วก็ปูก้าง2ปู1 ปูก้าง2ปู1เด้อจ้าเด้อแต่ละบานนี่สั่ง2-3 ถุงเลยจ้า อยู่ช่องไหนเจ๊ฝากให้ ติดตามตั้งแต่ประจวบ เอาหรอ อ๋อคนนี้ติดตามมาตั้งแต่ประจวบแล้ว ติดตามมาตั้งแต่ประจวบแล้วเด้อจ้านะ ตามเลยตามทวงข้าวน้ำยำเลย คนพิจิตรอยู่บ้านไหนพิจิตรที่ไม่เอาของมอง ครับผม อยู่ประจวบกินประจำบ่คะ ไม่เอาติดตามดู ปูหนึ่ง ถ่ายประจวบอะค่ะ อ๋อ ก้าง จ้ะ 2 ยายตั้งนานแล้ว เจ๊มาอันนี้เลี้ยง เคยมารอบนึงแล้วของปี เรียบร้อ จ้าย วันเที่ยวตรุษจีน ใช่ใช่ ปู1ปูก้าง2 วันนี้ได้กินสักทีตกใจ ยังไม่สวยงามเหมือนหน้าเราอะ เจเบียตัวจริงน่ารัก น่ารักใจดีค่ะนิสัยดีด้วย เนี่ยตังค์อยู่กับป้องนะ อย่าไปเชื่อโซเชียลมากจ้ะถึงพูดไม่เก่งก็ขอให้ พยายามอยู่นะคะ ไปเรื่อยๆเดี๋ยว จ้ะฝึกไปเรื่อยๆค่ะถึงว่าสิบอกบ่เก่งสิบอกภาษาอีสานแน่ภาษาไทยแน่2 ภาษา ทุกวันนี้หนูพูดจะต่ำมันจะพูดไม่คล่องเลย เอาอย่าเบียร์ไปโน่น อันนี้ไลฟ์สดว่าดูยูทูบเอาอัดไปดูไว้ อ่านไปดูคนเดียวนะคะอ่านไปเบิ้งคนเดียวจ้ะเห็นคนสวยไม่ได้นะคะ สวยมาก ไม่เห็นตัวจริงแล้ว ตัวจริงงดเนิร์ดได้โกนไปเลยวันนี้ ธรรมชาติไม่เป็นไรม มาก รู้ไหมน้องแดนเห็นเจ๊เบียร์ตอนแรกอ่ะเขานึกว่าเจ๊เบียร์เป็นผู้หญิงลูกชายอ่ะ เดี๋ยวนะ มาทำแกสวยกว่าผู้หญิงอีกแล้ว สวยแล้วตอนนี้มีความสวยแล้วหน้าเบียร์พินาศมากไม่เอาหอมแดงใช่ไหม แก้วหอมแดง ทุกถุงเลยเนาะจ้ะ บ่าวหอมแดงจ้ะ มีใครเห็นมีดบ้างหนอ นี่อะไรจ๊ะ ทั้งหมด นี่จ้ะฝั่งทั้งปีกระเต็มทั้งบุญกระเต็มเห็นบ่เป็นร้านย่ำที่หนามากเลยจ้ะทุกคนให้ทุกคนได้มาแวะชมแวะชิมได้เด้อจ้ะความแซ่บอยู่ที่นี่เองจ้ะถ้ายอดแชร์เยอะให้คนท่านแบบนี้ แดงนะฮะใส่ใช่ก่อนเลย ไปแยกเอง เจ๊ลืมนะคะ มีดจะหายไปไหนวะ เดี๋ยวกุญแจรถหายเดี๋ยวมีดหาย เป็นอะไรที่เงิน เงือดไหลายเบิ่งน้ำย่ำเนี่ยจ้ะนะสุดยอดสุดยอด เขาไว้หมดเท่าไหร่ไม่รู้อันนี้เท่าไหร่คะก็ทั้งหมดก็280
280เก่งมาก 280 เป็นเจ้าของร้านไม่รู้ราคาเหมือนขายก่อนหรือยังไงบอกไม่รู้ทุกวันไม่รู้ได้ไงจะรู้ราคาไปแล้วกับบ้านเนี้ยดูอะไรทุกวันไม่รู้ได้ไงไม่หน่อยนะก็เลี้ยงหน่อยเร็วเอาไปเลี้ยง เจอกันทำงานซอยกันเห็นงานแล้วจ้ะเนี่ยสมกับเป็น FC ตัวจริงจ้ะไม่แน่จ้ะน่ารักมากเลยจ้ะมันติดตามมาโดนแล้วเด้อจ้ะเนี่ย มาหน้ามาใหม่ครับ ค่ะน่ารักบ่บ้างเนี่ย ไปอันนี้ลูกค้าหั่นไว้ให้ลูกค้าหยิบ อืม เราอยู่เราต้องทำงานแล้วอยู่ไม่ทำงานเป็นคนว่างงาน ปูกั้งสองปูกุ้งส ปู อง กั้ง2นี่นะ จ้ะแล้วก็ปูกุ้งสอง กลางสองโอ้ทางนู้นมาอีกแล้ว หนังยางอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเอากระมังไปเลย ไปจบปึ้งเอาดีๆนะ ระวังหล่นนะจ๊ะ ไม่ต้องจดเลยจำเอาเลยไปวางไว้ในนี้มันจะได้ไม่สวยจะได้สวยงาม นี่ค่ะเนี่ยมากันอีกแล้วจ้ะมาบ่ขาดสายเลยจ้ะเนี่ย ผม มากันเรื่อยๆนะคะ กระเด็นใส่หน้า ระวังนะลูกนะ เบิ่งมาเบิ่งจ้ะเนี่ยบกอีกแล้วจ้ะ ใช้คาราเมลลูกปูต้มจะต่อปูกั้ง ถ้ากระสนุกตรงนี้เราจะต้องได้มัดถุงเอง ป้า เนาะ จ๋า มักแบบได้ก็มัดเอาเลยจ้ะ โอ้โหมานะดิแท้โยม หอมเพิ่มโคตรไปมันหอมเพิ่มโคตรแล้วก็ เป็นระวิงเลยนะคะขายดีแห้งจ้ามื้อนี้แม่ ลงมาจีโดปูกั้งปูกั้ง อันนี้ปูอะไร ปูกุ้ง ปูกลางสอง บ้านนี้สร้างกี่ถุงคะสี่โอ้โหสุดยอดมากเลย ลูกค้าทุกคนน่ารักมากเลยนะคะเป็นตาหักแห้งจ้ะยานเขาผู้หูเรื่องจ้ะที่แรกโอ้เบิร์ดด้วยนะอ้ายมาคนเดียวกันตัวนี้ ขออีสานแข็งแรงนะไหนจริงเนี่ยไม่ต้องแล้วตอนนี้กันเลยทำเองได้จริงพี่โลกรู้ว่ากันเองผู้โลกหน้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องคนนี้ด้วยเนี่ยไป ลูกค้าน่ารักค่ะ ไม่มีใครรักลูกค้ารัก รักไม่รักไม่รู้ดู หักบ่หูจ้ะเบิ้ง ค้าอยู่ทางไหนกันเนี่ยบ้าน เต็มเลยลูกค้ารอกัน ขอบคุณมากที่มาถามความรู้สึกแรกทำไมถึงอยากมา ทุกวันมีของให้ดูทุกวัน อะไรที่มีสาระทำไมไม่ดูอ่ะ นอนไม่หลับไม่ได้ดูนอนไม่หลับ เบิ้งเจเบียร์แล้วอย่าลืมแวะมาเบิ้งทั้งผีน้ำแนเดอร์จ้ะของแม่แอนชาแนลเด้อจ้ะทุกคนฝากไว้แน่จ้ะ ต่อไปก็ยังไง ไม่มา ไม่มาแล้ว ต้องฝากถามความรู้สึกแม่ตลอด แล้วความต่อไปจะพอใช้มาถึงเนี้ยต่อไปจะมาไหม เห็นไหม เดี๋ยวค่ะ แล้วคิดสิว่าถ้าเบนทำแบบพี่เล็กละ3-4กระมังนะรถโรงพยาบาลมารับเลยนะ ประสาทแดกจริงกระมังเดียวกูก็จะห้อยอยู่หัวอยู่แล้ว มีลีลาได้วยจ้ะ ว้ายมาทำจานทำทันแล้วนะ เห็นพอบอกเด็กวัดไซนะ ไม่ได้นะต้องคืนก่อนนะ
ปนแล้วลืมข่มขืน ข่มขืนก่อนแล้วค่อยพ่นย้ำต้องข่มขืนด้วย เดี๋ยวให้เองเงินนะ รีบ คือดีเมาเงินไปเลยไม่ยอมนะไปบอกแม่ว่าทำเงินตก เท่าไหร่ ไปกินปลาโขปลาโข เจเบียร์เอาอยู่เด้อจ้ะเด้อขามาล่อหลายปันได้ก็สู้ไว้เด้อจ้ะเด้อขามาเลย ครบเนาะ อุดหนุนเจเบียร์ได้เด้อจ้ะพี่น้องกูทุกคน ไม่รู้ว่าอะไรตีดู2 อย่างร้อยใช่อ่ะ จุ๊บ จุ๊บ ใช่ คิวต่อไปจ้า เขาคิดให้กูด้วยเนาะกุ้งหนึ่งกัน อาโกน่ารักมาก ก็รวมอีกหนึ่งแยกน้ำอย่างก็รวม ลงเพจไหนด้วย โลกุนาหลาน National Geographic มาเนี่ยสำรวจวิถีชีวิตเจเบียร์เนี้ยเหรอ คนต่อไป ที่อยู่อยุธยาเลยนะคะ อยู่อยุธยาทำไมไม่เอาสายใหม่มาทำมา มาทำธุระหรือว่าตั้งใจมานี่เลยคะเนี่ย โอ้โห ดูสิเจน่ารักมากๆค่ะรุ่มเจเบียร์กันเต็มเลยพี่น้องมึงเนี่ยจ้ะเป็นตะมวนแห้งมึงเนี่ยจ้ะทุกคนบนเด้อจ้ะเด้อซี่ทุกคนเจเบียร์เอาอยู่เด้อจ้ะเด้อมานี่คนเดียวลุยๆกันเลย อันนี้เพิ่นมาจากอยุธยาจ้ะตั้งใจมาโดยตรงเลยจ้ะมาหาเจเบียร์มาทั้งเทือต้องจัดเต็มไปเลยจ้ะพี่น้องค่ะน่ารักทุกคนจ้ะซอยกันมาถุงกันมือละวิ่งเลยจ้ะทุกคนเจอยู่คนเดียวเด้อจ้ะเด้อสู่ชีวิตอีหลีจ้ะ ตักน้ำแข็งไปน้อยด้วยตักน้ำแข็งไปน้อยนะเขาบอกทุกอย่างเหมือนกันนะเอาให้เข้ากันเอาไปหากันกูรู้เลยหน้ามาแล้วก็รู้อยู่ว่าเป็นคนลืม ยังว่าท่านอันนี้อยู่ยังยาวอยู่เลยจ้ะอยู่ยังยาวอยู่คือเก่าเลยเนี่ยเห็นบ่ อันนี้ก้างพี่ปู บ่เห็นกำลังเด้อพี่น้องมาน้ำยำจ งูนี่ขายที่ไหนก็เตางอย ำเตางอย ถ้าไปจากหัวหินเก็บหินไปฝากด้วยอืม งงแล้วผม ถ้าเอา2 ชุดเจ๊ นะ ถ้าเอาแค่2 ชุดอีกชุดหนึ่งไม่เอาหัวหอม ผัก2 ชุดหรออ้าวมากับ2 ชุดถึงวะ ชุดหนึ่งไม่เอาหัวหอม เดี๋ยวก่อนตังค์เดี๋ยวเข้าใจลูกค้าไม่รีบเอาของไปให้ครบก่อนไม่เอาอะไรบ้างเลย ไม่เอาหัวหอม ถุงปู ทำใจเนื้อไหมคะของนี้รวมตังค์มาเท่าไหร่8 3 24 340 340ทอน660อืม ขอบคุณค่ะ หน้าสันนิษฐาน ต่อปะปูโตแล้วแม่จะให้แม่เล่าหรือว่าแป๊บนึงเดี๋ยวล้างแม่หนูเข้าซ่องยำเลยปะโอ้โห ถ้ามันจะสาดขนาดนั้นกูก็เป็นอายุนะ
ข้างมันประสาทของเจ๊ไว้เปียกก็ มาบขาดสายเดี๋ยวพี่น้องมากันเรื่อยๆนะคะฟังนี่กับแมนจ้ะพี่น้องฟังนี่กับแมนจ้ะฟังนี่กับแมนนี่ขาเต็มเลยแต่มาซิมเลยเด้อเพื่อเบิ่งความแซ่บความนัวเจเบียร์เฮ็ดได้จ้ะเห็นบ่สุดเลยจ้ะลุยอย่างเดียวจ้ะเจเบียร์ฮะ มาเข่าไปใช่ไหมอ๋อยังทำอย่างนั้นดิขับรถนี้นะกลัวมากขอบคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวทำนี่เลยเดี๋ยวทำให้เจ๊ยาวๆเลย เดี๋ยวแต่ลูกค้ามาเต็มเลยพี่น้องเลยนะเป็นความน่ารักสดใสของเจเบียร์เด้อจ้ะลูกค้ามาหลายๆก็ รอ ดีใจ เบื่อ นะ ไหม แม่จ้ะ รอเบื่อไหมรอเบื่อไหมไม่เบื่อนะอย่าเบื่อลูกค้านะจริงเบียร์พยายามที่บริการลูกค้าถึงใจนะคะลูกค้า จ้ะ นี่ต้องไปป้อนได้ป้อนแล้วนะเคี้ยวไม่ได้เคี้ยวแทนเลยตั้งนะคะอันนี้ก็ลืมบอกเบียร์ลืมบอก สิบ่เห็นกะละมังน้ำยำเด้อจ้ะเพราะว่าเนี่ยจ้ะเขาก็เกรงใจเจเบียร์เด้อจ้ะค่ะต้มเสือขาวนะจ๊ะ ลูกค้าต่อแถวยัง ช่วยกันช้อนหมดหมดทุกอย่างเลยอ่ะเริ่มปูกุ้ง ปูกุ้ง ขาดจนมีดกูหายไปเลยจ้าขายยังไงไม่รู้มีดหายไปเลยจ้า หายจนมีดหายไปเลยจ้ะพี่น้อง มีดสูญไปเลยจ้ามีดเสีย มีดเสียจ้าประกาศหามีดเนี่ยจ้าทุกคน มีดเสียจ้า แจ็คเสียไปใส่ เสียไปใส่แล้วเนาะทีนี้ ประกาศหามีดอยู่จ้ะนะ หมดแล้วครับ อ๋อมื้อนี้กุ้งเบิร์ดเลยเด้อจ้ะ กุ้งเบิร์ดแล้วทีนี้ กุ้งเบิร์ดแล้วเหลือสองอย่าง ขอบคุณมากค่ะพี่ไพรวันขอบคุณมากเลย เหลือปูกับกั่งเด้อจ้ะเหลือปูกับกั่งเลิศมากเลยนะคะเป็นลีลาการปาดข้าวโพดจ้ะพี่น้องเฉียบมากยอด อย่างเดียวนะครับรอตั้งนานทุกอย่างเลย เอาปูหนึ่งกั้งหนึ่งยำเลยนะคือทุกวันค่ะ ขอบคุณครับโอ้เหรียญกันแล้วรถเอามาบ้างเนี้ย น้ำยำโบกลงหลายเติบเลยจ้ะพี่น้อง ปูหนึ่งกั้งหนึ่งยำเลย ปูหนึ่งกั้งหนึ่งปูหนึ่งกั่งหนึ่งเด้อจ้ะเบิ่งน้ำยำโบกลงหลายเติบแล้วจ้ะทุกคน กล้วยหมดนะ นะไข่ถุงยืนรอกุ้งหมด ไม่ทันนะ จะหายงอนแล้วแม่ค้ายิ้ม ไม่เหนื่อยแค่ไหนแม่ค้าก็ไม่เอาลงเสียจ้ะเหนื่อยให้ตาย เอามาให้เลย อามัดมาใครเอามีดไปวะเนี่ย ช้อนแต่ว่าถ้วยหมด อ๋อ โอ้โห งงมาก
นี้คุณพี่มาจากที่ไหนคะเนี่ยพี่คนไหนเนี่ยแถวนี้เองใช่ไหมจอดลำบากใส่ยังหล่อมากเนี่ยข้ามไปไหนข้ามไปนี่ก่อนค่ะไม่ใช่คนไทยแต่หล่อมากเนี่ยมาเลยปูสุดๆเลยจ้ะเหลือปูกับกั่งแล้วจ้ะกุ้งเบิดแล้ว เป็นแบบว่า2 ถุงใช่ไหมคะ2 ถุงต่อกัน2 ถุง เงินทอนขอบคุณครับเอาบ้านปู3 ถุงกั้ง2 ถุงฮะ โอ้จัดเต็มเลยค่ะ ปู มาจากชุมพรไม่ได้ จ้า หนูยังหมกมุ่นอยู่กับมีดค่ะพี่ต้องแพ้มีดไปวะอย่าให้รู้ว่าต้องยิงใต้แตกเลย ครับเมื่อกี้กั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่ได้เลย โอ้ยสงสารข้อมือนะถ้ามันจะหักหรือจะขาดแบ่งมันนี่เนื้อยังดองมาก บ้านเลยนะต้องที่บ้านเลย ได้แม่ได้ค่ะได้ได้ค่ะได้จ้าได้จ้าเยี่ยมเลยไปหาถุงร้อนจะหมดแล้วเรียนครับ ถุงจะหมดแล้ว มีการถึงแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่แอนชาแนลด้วยนะคะ